แกเร็วๆหน่อยสินี่ก็ดึกมากแล้วนะมัวแต่เดินอ้อแออยู่ได้ดูแล้วนะแกนี่จะรีบอะไรนักหนากลัวเจอผีหลอกหรือไงจอยกับรักเป็นเพื่อนรักกันทั้งคู่เรียนอยู่ชั้นปีที่3คณะเศรษฐศาสตร์และวันนี้มีโปรเจกต์ต้องเร่งส่งอาจารย์ทำให้กลับช้ากว่าปกติแกไม่เคยได้ยินข่าวหรือไงว่าแถวนี้มีคนโดนฆ่าแล้วชิ้นส่วนศพก็หายไปป่านนี้ยังจับฆาตกรไม่ได้เลยนะว่ะแกงั้นเรารีบไปกันเถอะแค่คิดก็น่ากลัวแล้วเรารีบกลับห้องกันเถอะไปสองสาวเดินอย่างเร่งรีบเพื่อกลับไปที่หอเนื่องจากหลายวันมานี้มีข่าวเกี่ยวกับการเจอศพที่ชิ้นส่วนหายไปอย่างไร้ร่องรอยผู้กองครับรอบนี้หนักเลยนะครับมันน่ากลัวขึ้นทุกวันเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างไหนพาผมไปดูซิจ่าแซมพาผู้กองหนุ่มและทีมตำรวจไปยังจุดเกิดเหตุพบศพชายวัยกลางคนนอนตายภายในบ้านสถานที่เกิดเหตุเจิ่งนองไปด้วยเลือดแดงฉานทั่วบริเวณและที่สำคัญหัวของเหยื่อหายไปคนให้ทั่วบริเวณหมู่บ้านนี้เลยนะคนร้ายอาจจะยังอยู่แถวนี้ก็ได้เร็วนำกำลังปิดล้อมให้ทั่วเจอใครต้องสงสัยนำมาสอบสวนให้หมดนี่มันเกิดบ้าอะไรนี่ครับผู้กองทำไมมันถึงโหดได้ขนาดนี้เนี่ยผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมฆาตกรถึงต้องทำร้ายคนในบ้านแบบนี้หรือว่าแถวนี้จะมีฆาตกรโรคจิตครับผู้กองผมว่าเราเลิกเดากันเถอะไปเอากล้องวงจรปิดมาดูหาหลักฐานกันดีกว่าจ่าแซมรับคำและสั่งให้ลูกน้องบางส่วนไปตามกล้องวงจรปิดเพื่อมาดูความผิดปกติที่เกิดขึ้นทีมตำรวจทำงานด้วยความเคร่งเครียดมันเรื่องอะไรกับหมู่บ้านแห่งนี้และนี่ก็ไม่ใช่ศพแรกที่มีชิ้นส่วนหายไปจากศพผู้เคราะห์ร้ายสารวัตรพีและจ่าแซมกำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดแต่แปลกมากกล้องแทบจะจับการเข้าออกของคนไม่ได้เลยมีแค่คนผ่านไปผ่านมาที่หน้าบ้านหลังนี้เท่านั้นและจังหวะนั้นเองทั้งสองก็ต้องเพ่งมองอย่างประหลาดใจเมื่อพบกับดวงไฟสีเขียวประหลาดลอยใกล้กับบริเวณบ้านที่เกิดเหตุแล้วจู่ๆมันก็หายเข้าไปในบ้านดูเวลาในกล้องวงจรปิดก็ใกล้เคียงกับเวลาการตายของเหยื่อนั่นมันตัวอะไรเนี่ยจ่าไหนผมขอดูใกล้ๆหน่อยครับผู้กองไอ้แสงเขียวๆลอยได้แบบนี้แถวบ้านผมต้องเป็นกระสือแน่ๆเลยครับพูดจาเหลวไหลนะจ่าเพ้อเจ้อแล้วผีมีที่ไหนกันน่ะผมว่ามันต้องเป็นดวงตาของสัตว์น่ะล่ะรีบไปดูที่เกิดเหตุและอย่าให้ชาวบ้านแตกตื่นนะจ่าครับผู้กองจ่าแซมรับคำแล้วเรียกทีมออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีเมื่อจ่าแซมมาถึงกลับพบว่าพื้นที่บริเวณนั้นเต็มไปด้วยชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์อยู่หน้าบ้านพร้อมกับพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันว่านะมันต้องมีสัตว์ประหลาดเข้ามาในหมู่บ้านเราแน่เลยได้ยินมาว่าหัวศพขาดไปเลยนะพวกเธอพูดแล้วฉันขนลุกไม่หายโอ้ยแบบนี้ก็แย่สิเนี่ยเมื่อคืนฉันพาลูกไปโรงพยาบาลก็ต้องผ่านบ้านหลังนี้ฉันไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันเห็นแสงสีเขียวๆลอยหายเข้าไปในบ้านด้วยคุณพี่เห็นอะไรนะครับรบกวนช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยนะชาวบ้านจึงเล่าให้จ่าแซมฟังว่าคืนดังกล่าวพวกเขาเห็นแสงประหลาดลอยเข้าไปในบ้านแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหลังจากนั้นตอนเช้าก็มารู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนตายมันต้องเป็นกระสือแน่โอ้ยงานเลี้ยงก็เลิกซะดึกเลยเนี่ยวินหน้าปากซอยก็หมดละต้องเดินกลับไกลเลยทีนี้บ่นอะไรมากแกก็เดินกลับด้วยกันนี่แหละก็ไปด้วยกันอ้าวเฮ้ยพี่แกดูนั่นสินั่นแสงอะไรอ่ะทั้งสองเห็นแสงประหลาดสีเขียวอยู่ที่ตรงบริเวณป่าข้างทางทั้งคู่จึงเดินไปดูด้วยความสงสัยเมื่อเดินไปดูใกล้ๆปรากฏว่าแสงสีเขียวที่เห็นนั้นคล้ายหัวผู้หญิงผมยาวกำลังก้มทำอะไรสักอย่างเฮ้ยนั่นใครวะนั่นใครทำอะไรน่ะหัวผู้หญิงผมยาวที่เห็นนั้นหันมาทางสองคนสองคนนั้นถึงกับอ้าปากค้างที่ปากของหญิงสาวมีเลือดไหลเยิ้มทั่วปาก
ดวงตาแดงกล่ำมองมาที่ทั้งสองอย่างอาฆาตหัวนั้นค่อยๆลอยสูงขึ้นจึงเห็นว่ามันมีแค่หัวกับไส้พร้อมแสงสีเขียวหมดที่ลอยอยู่กลางอก กระสืช่วยด้วยเฮ้ยพวกเราหนีเร็ว กระสือสาวพุ่งตัวไปหาเป้าหมายอย่างรวดเร็วสายตาที่แดงกล่ำใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธที่ถูกคนมาพบเห็นกระสือพุ่งทะยานตามทั้งสองคนไปอย่างรวดเร็วทั้งคู่วิ่งร้องเสียงหลงไปคนละทิศละทางใบหน้าของกระสือสาวช่างดูน่ากลัวมันถูกกระหายอยากฆ่าคนที่รู้ความลับของมัน อย่าเข้ามาวิ่งเร็วมันตามมาจะถึงแล้วเฮ้ยช่วยด้วยฉันจะวิ่งหนีไม่ไหวแล้วแกรอฉันด้วย กระสือพุ่งตามทั้งสองคนอย่างบ้าคลั่งแต่ด้วยความโชคดีทั้งคู่วิ่งหนีเข้าไปขอความช่วยเหลือที่หมู่บ้านได้ทันพอกระสือสาวเห็นดังนั้นจึงได้ลอยหนีหายไปในความมืด พวกแกวิ่งหนีอะไรมาเนี่ยสภาพดูไม่ได้เลย กระสือฉันจะกระสือมันจะมาทำร้ายฉันแต่โชคดีที่เราวิ่งหนีมาจนถึงหมู่บ้านได้ทันไม่อย่างนั้นพวกเราสองคนแย่แน่ ฮะกระสือแกไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม โอ้ยฉันตาไม่ฝาดแน่นอนฉันเห็นหน้ามันเต็มๆเลยแต่หน้ามันคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเฮ้ยฉันนึกออกแล้วหน้ามันเหมือนเด็กนักศึกษาที่อยู่หอพักท้ายถนนไง แกมั่นใจนะว่าไม่ได้จำผิดเอาอย่างนี้พวกเราบุกไปดูกันเลยแล้วกันว่ามันใช่กระสือจริงๆไหม ไปพวกเราไปจัดการนางกระสือกันอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ทุกคนนั่นไงแสงสีเขียวที่ฉันเห็นมันลอยเข้าห้องนั้นไปแล้วเฮ้ยไฟมันลอยเข้าห้องริมสุดไปแล้วห้องนั้นมันห้องใครวะน่ะ นั่นมันห้องน้องนักศึกษานี่ตามแสงพวกนั้นไปเร็วๆทั้งหมดกลูกันเข้าไปที่หน้าห้องของจอยไม่ว่าขอเรียกให้เปิดประตูยังไงก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมารักเปิดประตูออกมาเพราะได้ยินเสียงโวยวาย มีอะไรเกิดขึ้นกับห้องเพื่อนหนูเหรอคะพวกเราเห็นกระสือลอยเข้าไปในห้องนี้หนูมีกุญแจเปิดห้องนี้ไหมมาเปิดห้องให้พวกเราเข้าไปหน่อยหนูเปิดให้ไม่ได้หรอกค่ะนี่ห้องเพื่อนหนูและตอนนี้เพื่อนหนูก็ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ด้วยเพื่อนหนูจะเป็นกระสือไปได้ยังไง ฉันเห็นกับตาว่ากระสือมันลอยเข้าไปในห้องนี้มันจะไม่ใช่ได้ยังไงแกคิดจะปกป้องกันใช่ไหมไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วพวกเราบุกเข้าไปเลยจะพังเข้าไปไม่ได้นะทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ชาวบ้านทุกคนไม่ฟังเสียงห้ามของรักและได้พังประตูห้องของจอยเข้าไปและภาพที่ทุกคนได้เห็นนั้นคือหัวของจอยที่กำลังกลับเข้าร่างของตนพอชาวบ้านเห็นดังนั้นจึงเข้าไปทำร้ายหญิงสาวที่เป็นกระสือด้วยความโกรธแค้นไม่ว่ารักจะเข้าไปห้ามอย่างไรก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนหยุดฟังเลยสักคนชาวบ้านรุมทำร้ายด้วยความโกรธแค้นจนกระทั่งกระสือสาวได้จบชีวิตไปเห็นไหมผู้กองคดีนี้บอกแล้วมันต้องเป็นกระสือแน่ๆผมก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเหมือนกัน7 วันผ่านไปผู้กองครับคดีนี้เหมือนคดีของกระสือที่ผ่านมาเลยครับว่าอย่างไงนะอีกแล้วเหรอนี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันเนี่ยเดี๋ยวว่าเราปิดคดีไปแล้วไงทำไมยังเกิดคดีแบบเดิมขึ้นอีกผมคิดว่าฆาตกรอาจจะมีมากกว่าหนึ่งครับหรือไม่ก็ฆาตกรตัวจริงยังไม่ถูกจับครับผู้กองยังไงเราก็ต้องตามไล่ฆาตกรโรคจิตนี้มาให้ได้เอาล่ะจ้ากระจายกำลังกันหาหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับผู้กองเหล่าตำรวจกระจายกำลังออกค้นหาอย่างเคร่งเครียดทั้งบริเวณใกล้เคียงและพื้นที่ที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปชาวบ้านแห่กันมาดูอย่างคับคั่งพร้อมวิจารณ์กันไปต่างๆนานาถึงความโหดร้ายของฆาตกรและความน่ากลัวที่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปหญิงสาวคนหนึ่งเดินไปบนถนนที่ทอดยาวอย่างใจเย็นเมื่อเจอคนที่รู้จักก็กล่าวคำทักทายยิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดีก่อนที่จะเดินกลับไปที่หอพักอย่างช้าๆเมื่อถึงห้องเขาก็หยิบบางสิ่งบางอย่างออกมาจากเป้แล้วจึงเปิดตู้เย็นเอาสิ่งนั้นเข้าไปจัดวางไว้
วันนี้ฉันจะเอาส่วนไหนมากินดีนะรักยิ้มอย่างมีความสุขกับอาหารมื้อพิเศษที่เธอตั้งใจปรุงมันขึ้นมา เธอลิ้มรสอาหารเหล่านั้นอย่างอร่อยพร้อมด้วยรอยยิ้มซึ่งเป็นรอยยิ้มที่หนาวไปจนสุดขั้วหัวใจ